รวมสินค้า Apple มากกว่า30รายการที่มีข่าวลือว่าจะเปิดตัวในช่วงปี2026จนถึงปี2027อ้างอิงจากข้อมูลภายในของ Apple ที่หลุดออกมาโดย Max Lumo นะครับจะมีสินค้าอะไรบ้างเนี่ยไปชมกันเลยแต่ก่อนจะไปรับชมกันเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงานในมดของเราด้วยนะครับเยอะมากรายการสินค้าที่เผยออกมามันเยอะมากจริงๆครับผมไม่สามารถลงรายละเอียดของแต่ละตัวได้ก็จะไปแบบคร่าวๆเร็วๆแล้วกันก่อนจะพูดถึงสินค้าเนี่ยมาพูดถึงที่มาที่ไปของข้อมูลหลุดตรงนี้กันก่อนนะครับ Max Lumo เนี่ยเขารายงานข้อมูลบอกว่าเขาไปพบข้อมูลนะเป็นชุดคำสั่งภายในของ iOS 26อันนี้คือชุดแรกชุดที่2เนี่ยก็จะมาจากไฟล์ Kernel Debug Kit นะครับที่วิศวกร Apple เนี่ยเผลอทำหลุดออกมาและมีคนเก็บได้ซึ่งในโค้ดพวกนี้มันมีการระบุถึงโค้ดเนมนะครับรวมถึงชื่อสินค้าของ Apple หลายตัวเลยนะที่ Apple อาจกำลังพัฒนาอยู่อาจจะทดสอบการพัฒนารวมถึงสินค้าที่อาจจะเปิดตัวจริงๆก็ได้สินค้าเนี่ยมันเยอะมากจริงๆนะครับแล้วก็ทางเว็บไซต์ Max Lumo เขาได้เอาสินค้าพวกนั้นเนี่ยมาตีเป็นไทม์ไลน์ให้ว่าในช่วงปี2026จนถึงปี2027เนี่ยจะมีสินค้าตัวไหนเปิดตัวบ้างนะครับแล้วก็เน้นย้ำอีกทีนึงนะอันนี้มันเป็นข่าวลืออยู่นะครับมันยังไม่เป็นความจริงซึ่งหลังจากนี้มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้สินค้าบางตัวก็อาจจะถูกแบบเปิดตัวออกมาจริงๆสินค้าบางตัวก็อาจจะไม่เปิดตัวรวมถึงบางครั้งเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เปิดตัวตามไทม์ไลน์ที่เขาคาดเดากันก็ได้นะครับเพราะว่าสินค้าพวกนี้มันอยู่ในชุดคำสั่งเนอะมันอาจจะไม่ถูกสั่งผลิตออกมาจริงๆนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันก่อนในกลุ่มของตัวช่วงต้นปี2026จนถึงกลางปี2026นะครับรายชื่อสินค้าตัวแรกที่มีการพบนะครับก็จะเป็นตัว iPhone 17e นะฮะ 17e ก็มีรายงานบอกว่าตัวเครื่องยังดีไซน์เหมือนกับตัว 16e นั่นแหละแล้วก็ใช้ชิปที่มันใหม่ขึ้นนะอาจจะเป็นชิป A19 รวมถึงอาจจะใช้ชิปโมเด็ม C1X นะครับแล้วก็ลุ้นกันต่อนะว่าจะมาพร้อมกับ Dynamic Island หรือว่ารอยบากเหมือนเดิมอันนี้คือ iPhone 17e นะครับต่อมาก็เป็นตัว AirTag 2นะครับ AirTag 2คาดว่าจะดีไซน์เหมือนเดิมนั่นแหละแต่ว่าปรับปรุงการใช้งานแบตเตอรี่ให้มันดีขึ้นนะครับเราสามารถดูข้อมูลระดับแบตเตอรี่ได้ละเอียดขึ้นรวมถึงอาจจะแบบรองรับนะครับการจับสัญญาณในสถานที่ที่มีคนหนาแน่นได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับสินค้าต่อมาที่มีการพบชุดคำสั่งก็จะเป็นตัวชื่อว่า Home Hub นะอันนี้ยังไม่ใช่ชื่อทางการตัวนี้เอาง่ายๆมันจะเป็นเหมือนกับอุปกรณ์สมาร์ทโฮมตัวนึงที่ดีไซน์เนี่ยตัวเครื่องจะเป็นเหมือนลำโพง HomePod นะครับแล้วก็มีจอ iPad เนี่ยแปะไว้อยู่นะรองรับ Face ID มีกล้องในตัวด้วยรองรับ Apple Intelligence เนี่ยก็คือเป็นลำโพงอัจฉริยะแหละเอาไว้สั่งเปิดเพลงควบคุมอุปกรณ์ในบ้านอย่างนี้นะครับสินค้าอีกตัวนะฮะก็จะเป็นตัว HomePod mini อันนี้มีข่าวลือมานานมากๆแล้วทีแรกเนี่ยบอกว่าจะเปิดตัวในช่วงปลายปี2025นี้นะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยไม่น่าจะมาแล้วแหละคงจะมาในช่วงต้นปีหรือไม่ก็กลางปีหน้านะครับ HomePod mini 2เนี่ยก็อาจจะใช้ดีไซน์เหมือนเดิมแต่ว่าปรับปรุงสเปคให้มันเก่งขึ้นนะต่อมาจะเป็นตัว Apple TV รุ่นใหม่นะครับก็เหมือนเดิมนะครับรายงานก่อนหน้านี้บอกว่า Apple TV รุ่นใหม่เนี่ยมันพร้อมที่จะขายแล้วแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ไม่ได้ขายจริงๆในช่วงปลายปี2025นี้ก็คงจะขายพร้อมๆกับตัว HomePod mini 2นั่นแหละดีไซน์เหมือนเดิมอัปเกรดชิปให้มันเก่งขึ้นรองรับ Apple Intelligence นะครับสำหรับตัว Apple TV รุ่นใหม่ต่อมาจะเป็น1โค้ดนะครับที่พูดถึงอุปกรณ์สมาร์ทโฮมตัวหนึ่งที่ไม่ระบุว่ามันคืออะไรซึ่งก็ตีได้หลายประเด็นนะอาจจะเป็นกล้องวงจรปิดที่มีข่าวลือบอกว่า Apple กำลังพัฒนาอยู่เป็นของตัวเองเอาไว้ติดผนังอะไรเงี้ยซึ่งในโค้ดเนี่ยมีการพูดถึงคำว่าเซ็นเซอร์ด้วยแน่นอนนะครับถ้าพูดถึงเซ็นเซอร์เนี่ยเราต้องพูดถึงกล้องก็อาจจะเป็นตัวกล้องวงจรปิดของ Apple ก็ได้นะฮะสินค้าต่อมาก็จะเป็นกลุ่ม iPad และ iPad นี่น่าสนใจนะครับตัวแรกก็จะเป็นตัว iPad 12นะครับ iPad 12เนี่ยรายงานล่าสุดบอกว่าตัว iPad 12จะมาพร้อมกับชิป A19 นะฮะตัวเดียวกับตัวของ iPhone 17เลยซึ่งแปลกมากเพราะว่าปกติแล้วเนี่ย iPad ตัวเริ่มต้นจะมาพร้อมกับชิปที่มันเก่ากว่าแต่รอบนี้อาจจะได้ชิป A19 เลยซึ่งถือว่าเป็นชิปใหม่อยู่นะครับแล้วก็อาจจะมีการรีเฟรชสเปคภายในให้มันเก่งขึ้นดีไซน์เหมือนเดิมเปิดตัวในช่วงต้นปี2026นั่นเอง iPad ตัวที่2ที่มีโอกาสเปิดตัวในช่วงต้นปีนะครับก็จะเป็นตัว iPad Air ชิป M4 ทุกอย่างดีไซน์เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือใช้ชิป M4 ให้มันเก่งขึ้นกว่าเดิมนั่นเองมันมีโอกาสยากนะที่ iPad Air จะได้ชิป M5 เลยเพราะว่า iPad Pro เนี่ยเพิ่งได้อัปเกรดชิป M5 ไปนะครับมาดูเรื่องของ Mac กันบ้างนะครับ MacBook เนี่ยก็จะมีข่าวลืออยู่3ตัวนะตัวแรกเนี่ยเป็นจุดที่น่าสนใจเลยก็คือตัว MacBook ราคาประหยัดมันมีรายงานบอกว่า Apple กำลังพัฒนา MacBook ตัวราคาประหยัดขึ้นมาตัวหนึ่งนะที่ใช้ชิป A Series ชิป A Series เนี่ยมันมีอยู่2ตัวที่มีโอกาสเป็นไปได้ตัวแรกเนี่ยก็คือชิป A18 Pro อันนี้ผมว่ามีความเป็นไปได้มากที่สุดแหละเพราะว่ามันไม่ได้เป็นชิปเก่าเนอะมันเป็นชิปใหม่อยู่แล้วก็สามารถเอามาใส่ในตัว MacBook เนี่ยเพื่อให้ตัว MacBook มีความเก่งขึ้นแต่ว่าขายในราคาที่ไม่สูงมากก็ได้เพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยไลน์อัพของ MacBook เนี่ยทุกรุ่นใช้ชิป M Series หมดแล้วนะชิปตัวที่2ที่มีข่าวบอกว่ามีการทดสอบแต่ผมคิดว่าคงไม่ใส่มาหรอกก็คือชิป A15 ซึ่งมันเก่ามากๆมันอาจจะเคยมีการทดสอบอยู่นะครับว่าเอา MacBook มาตัวนึงแล้วเอาชิป A15 มาใส่ทดสอบว่าเป็นอย่างไร
รใช้งานดีก็ถือว่าใช้งานได้แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยผมคิดว่าตัวที่ขายจริงเนี่ยคงมากับชิป A18 Pro นะอันนี้คือตัว MacBook ราคาประหยัดตัวต่อมาจะเป็นตัว MacBook Air ครับอาจจะได้อัปเกรดชิป M5 นะทั้งตัว13 นิ้วแล้วก็15 นิ้วนะก็คือดีไซน์เหมือนเดิมเพิ่มเติมกับชิปใหม่อีกตัวหนึ่งที่มีโอกาสจะเปิดตัวในช่วงถึงต้นกลางปี 2026 เนี่ยก็คือตัว MacBook Pro ชิป M5 Pro แล้วก็ M5 Max อันนี้มีโอกาสเป็นไปได้สูงเลยเพราะว่า Apple เพิ่งเปิดตัว MacBook Pro ชิป M5 ไปเป็นชิป M5 เดียวๆไม่ได้มีตัวชิป Pro ชิป Max ก็ช่วงต้นปีหรือว่ากลางปีหน้าเนี่ยชิป M5 Pro M5 Max คงจะมากับตัว MacBook Pro นะครับอันนี้คือช่วงต้นถึงกลางปี 2026 นะต่อมาเร็วๆเลยเป็นช่วงปลายปีแล้วแหละปลายปีก็จะเป็นเทศกาล iPhone นะiPhone ตัวแรกที่มีการพบชุดคำสั่งแล้วก็มีโอกาสสูงมากที่จะเปิดตัวนะก็คือตัว iPhone จอพับรุ่นแรกของ Apple นะครับตัวนี้จะมีรูปแบบการพับแบบหนังสือก็จะเหมือนกับตัว Galaxy C4 นะครับหรือพับซ้ายไปขวาพับขวามาซ้ายอย่างเงี้ยรายงานล่าสุดบอกว่าตัวเครื่องนะครับถ้ากางหน้าจอออกมาเนี่ยจะมีขนาดหน้าจออยู่ที่ 7.7 นิ้วถ้าพับก็จะอยู่ที่ 5.3 ถึง 5.5 นิ้วประมาณนั้นนะครับกล้องหน้าเนี่ยถ้าเป็นการพับมาอย่างเงี้ยพับมาปั๊บก็จะมีกล้องอยู่บนหน้าจอนะครับเป็นกล้องตัวเดียวกางออกมาเนี่ยก็จะมีกล้องตัวเดียวเหมือนกันแต่ว่าจะไม่มี Dynamic Island เพราะว่ากล้องหน้าเนี่ยอาจจะถูกย้ายไปบนมุมซ้ายของหน้าจอนะอันนี้ก็มันก็จะแปลกๆหน่อยแต่ว่าเราเห็นการดีไซน์แบบกล้องแบบนี้ในสมาร์ทโฟน Android มาแล้วก็ไม่มี Face ID นะจะใช้วิธีการสแกนนิ้วผ่าน Touch ID ที่ด้านข้างแทนนะครับจะมีอีกหนึ่งสิ่งที่จะเปิดตัวในช่วงปลายปีเป็น iPhone ซีรีส์เดียวกันก็คือตัว iPhone 18 Pro แล้วก็ iPhone 18 Pro Max หลักๆเนี่ยดีไซน์เหมือนเดิมครับแต่อาจจะมีการเปลี่ยนนะเอา Face ID ไปอยู่ใต้หน้าจอแล้วก็ย้ายกล้องหน้าเนี่ยไปอยู่บนมุมซ้ายของหน้าจอเนี่ยก็จะคล้ายๆกับตัว iPhone จอพับเลยผมคิดว่าคงใช้ดีไซน์ language เดียวกันนั่นแหละครับเพราะว่าเป็น iPhone รุ่นปีเดียวกันส่วน iPhone Air รวมถึง iPhone 18 เฉยๆเนี่ยอาจจะถูกเลื่อนเปิดตัวออกไปนะครับอันนี้ก็คือคร่าวๆของตัว iPhone นะอีก2สินค้าที่มีโอกาสจะเปิดตัวในช่วงปลายปี 2026 นะอ้างอิงจากข้อมูลในโค้ดนะครับตัวแรกอันนี้หลายคนอาจจะรอคอยก็คือ iPad mini 8 นะมันมีข่าวลือบอกว่า iPad mini 8 จะเป็น iPad mini รุ่นแรกที่ได้ใช้หน้าจอ OLED นะครับแล้วก็มาพร้อมกับชิป A20 Pro เหมือนกับตัว iPhone 18 Pro iPhone 18 Pro Max รวมถึงตัว iPhone จอพับด้วยก็จะถือว่าตัว iPad mini 8 เนี่ยอาจจะเป็นตัว iPad mini ที่ยกเครื่องนะครับครั้งใหญ่เลยแหละนะสินค้าอีกตัวที่มีโค้ดครบนะก็จะเป็นตัว Apple Watch Series 12 นะครับตัวนี้ไม่มีข้อมูลนะครับว่าจะใช้ดีไซน์อย่างไรนะแต่ว่าชื่อที่ขาดหายไปเนี่ยก็จะเป็นตัว Apple Watch SE รวมถึง Apple Watch Ultra ไม่มีการพบชุดคำสั่งนะครับคร่าวๆประมาณนี้สำหรับช่วงปลายปี 2026 เนอะนอกจากนั้นเนี่ยมันมีสินค้าหลายตัวนะที่มีการพบชุดคำสั่งเหมือนกันแต่สื่อเนี่ยไม่ได้ฟันนะครับว่าสินค้าพวกนี้จะเปิดตัวในปี 2026 หรือเปล่ามาดูตัวแรกกันก่อนตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นตัวหน้าจอ Studio Display เวอร์ชัน 2 นะครับก็จะมาพร้อมกับหน้าจอ Mini LED เพราะว่า Apple เนี่ยไม่ได้เปิดตัวStudio Display นานแล้วนะครับนานมากๆปีหน้าปี 2026 เนี่ยผมคิดว่าคงเป็นเวลาที่เหมาะสมแหละที่จะเปิดตัวมาพร้อมกับ Mac Desktop เวอร์ชันใหม่ๆนะครับมีหน้าจอแล้วตัว Mac รุ่นใหม่ก็น่าจะมีด้วยนะครับตัวแรกก็จะเป็นตัว Mac Mini ชิป M5 แล้วก็ M5 Pro นะครับดีไซน์เดิมเพิ่มเติมคือชิปใหม่นะต่อมาก็จะเป็นตัว Mac Studio ชิป M5 Max M5 Ultra เก่งกว่า Mac Mini ขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับดีไซน์เดิมเพิ่มเติมคือชิปใหม่เช่นกันนะครับต่อมาก็จะเป็นอีกหนึ่งข่าวนะที่ผมเพิ่งรายงานไปก็คือตัว iMac Pro มันมีรายงานบอกว่า Apple กำลังพัฒนาตัว iMac Pro ชิป M5 Max อยู่ก็ยังไม่แน่ไม่นอนครับว่าจะใช้ดีไซน์แบบไหนจะเปิดตัวในภายในปี 2026 หรือเปล่าเพราะว่า Apple เนี่ยไม่ได้ทำตัว iMac Pro มานานมากๆแล้วนะครับ MacBook Pro เนี่ยก็มีโอกาสที่จะเปิดตัวเหมือนกันตัวแรกก็จะเป็นตัว MacBook Pro ชิป M6 นะเพราะว่าอย่างนี้หลักการง่ายๆ Apple อาจจะเปิดตัว MacBook Pro ชิป M5 Pro M5 Max เนี่ยในช่วงต้นปีแล้วก็ช่วงปลายปีเนี่ยก็อาจจะเปิดตัว MacBook Pro ชิป M6 ออกมานะก็อาจจะเป็นในช่วงปลายปี 2026 ก็ได้แต่ผมคิดว่ามันจะใกล้กันเกินไปมันไม่ถึงปีรุ่นใหม่มาแล้วก็อาจจะเอาตัว MacBook Pro ชิป M6 Series อย่างเงี้ยไปเปิดตัวในช่วงต้นปี 2027 ก็ได้นะไอตัวแรกก็คือตัว MacBook Pro ชิป M6 อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว MacBook Pro ชิป M6 Pro M6 Max อันเนี้ยมันมีข่าวลือบอกว่าตัวชิป M6 Pro M6 Max จะได้ปรับหน้าจอนะเป็นหน้าจอ OLED ทั้งหมดนะครับสำหรับตัว MacBook Pro ก็อาจจะเป็น MacBook ตัวแรกที่ได้หน้าจอ OLED เหมือนกับตัว iPad Pro นะครับผมคิดว่าน่าจะไปต้นปี 2027 แหละปลายปีไม่น่าใช่นะมันเร็วเกินไปนะครับแล้วก็อีกหนึ่งโค้ดที่พบสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นตัว Apple Watch Ultra 4 เนี่ย MacRumor เนี่ยเขารายงานว่าถ้าเป็นปกติไทม์ไลน์ของเขาเนี่ยก็อาจจะเปิดตัวพร้อมกับตัว Apple Watch Series นะที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ก็จะเป็น Series 12 Ultra 4 เนี่ยอาจจะเปิดตัวคู่กับ Series 12 ก็ได้หรืออาจจะถูกขยับไปเปิดตัวปี 2027 ก็ได้เพราะว่าเพิ่งรีเฟรชตัว Ultra 3 ไปแล้วก็ดีไซน์เดิมเลยเปลี่ยนแค่ชิปดังนั้นเนี่ยเราสามารถเข้าใจได้เลยว่า Apple Watch Ultra เนี่ยไม่จำเป็นต้องเปิดตัวทุกปีเสมอไปนะครับอันนี้ก็คือสินค้าที่มีโอกาสจะเปิดตัวในปี 2026 มาจริงหรือเปล่าไม่รู้นะอันนี้เขาเขียนชื่อไว้ต่อมาครับปี 2027 ไปเร็วๆเลยตัวแรกที่มีโอกาสจะเปิดตัวในช่วงต้นปี 2027 ก็คือ iPhone 18 เฉย
iPhone 18 เฉยๆเนี่ยจะไม่เปิดตัวในช่วงปลายปี 2026 นะครับเพราะว่า Apple จะเริ่มแบ่งรอบของการเปิดตัว iPhone แล้วแหละเป็นต้นปี1ชุดปลายปี1ชุดต้นปีเป็นรุ่นธรรมดาปลายปีเป็นรุ่นเรือธงหรือว่ารุ่นพรีเมียมดังนั้น iPhone 18 เฉยๆเนี่ยจะถูกเลื่อนมาเปิดตัวในช่วงต้นปี 2027 นะครับเปิดตัวคู่กับอะไรบ้างอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว iPhone 18e นะตัวอัปเกรดจากตัว iPhone 17e รวมถึง iPhone รุ่นที่หลายคนจับตามองก็คือตัว iPhone Air รุ่นที่ 2 เพราะว่าในช่วงปลายปี 2026 เนี่ยอาจจะไม่เปิดตัว iPhone Air รุ่นที่ 2 เพราะว่ารุ่นแรกเนี่ยทำไว้ไม่ค่อยดีก็จะเอาตัวรุ่นแรกเนี่ยทำการตลาดยาวๆสักพักหนึ่งแล้วก็ค่อยเปิดตัวอัปเกรดนะครับมาเปิดตัวในช่วงต้นปีแทนiPhone Air รุ่นที่ 2 เนี่ยมันมีรายงานบอกว่า Apple จะทำอยู่ 2-3 อย่างนะอย่างแรกก็อาจจะใส่กล้องหลัง2ตัวเข้ามานะครับอย่างที่2ขยับแบตเตอรี่ให้มันใหญ่ขึ้นอาจจะใส่ Vapor Chamber เข้าไปเพื่อให้ตัวเครื่องเนี่ยร้อนน้อยลงรวมถึงอาจจะพิจารณาปรับราคาให้เข้าถึงง่ายขึ้นด้วยนะครับสำหรับตัว iPhone Air รุ่นที่ 2ในช่วงปลายปีจะมีอะไรบ้างตัวแรกก็จะเป็นตัว iPhone ครบรอบ 20 ปีนะฮะอันนี้มีแบบถูกจับตามองมากเพราะว่าจะมีการรีดีไซน์ครั้งใหญ่ของ iPhone เลย iPhone รุ่นครบรอบ 20 ปี iPhone เนี่ยอาจจะมาพร้อมกับหน้าจอแบบเขาเรียกว่าอะไรขอบไม่มีขอบอะขอบบางเป็นกระจกเต็มขอบไม่มีรูไม่มีอะไรบนหน้าจอเลยเป็นเหมือนกับกระจกแผ่นเดียวที่ทำงานได้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับตัว iPhone ครบรอบ 20 ปีก็อาจจะเปิดตัวในช่วงเดือนกันยายนปี 2027 นู่นเลยนะครับสินค้าอีก 2 ตัวที่มีการพบชุดคำสั่งนะก็จะเป็นตัวแรกเนี่ยเขาเรียกว่า Tabletop Robot จะเป็นหุ่นยนต์ตั้งโต๊ะอย่างเงี้ยมีแขนกลฐานหมุนได้ก็คือตัวเครื่องเนี่ยอาจจะเป็นตัวเหมือนกับ HomePodแล้วก็มีแขนกลต่อขึ้นมาแล้วก็มีหน้าจอ iPad แปะเข้าไปสามารถหมุนขยับอย่างนี้บนโต๊ะได้อันนี้คือ1สิ่งที่เขาพบชุดคำสั่งนะครับตัวที่2จะเป็นแว่น AI นะอันนี้เราไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่เขาบอกว่ามันจะเป็นแว่นตาเหมือนแว่นตา Meta Ray-Ban อารมณ์ประมาณนั้นเป็นแว่นใสหรือว่าแว่นดำอันนี้ไม่รู้ก็รอดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรเนอะสำหรับตัวสินค้าที่มีโอกาสจะเปิดตัวในช่วงปี 2027มันมีโค้ดอีกหลายตัวอยู่แต่ว่า Maximo เขาฟันธงว่าสินค้าพวกนี้ไม่น่าจะมาแล้วหรือว่า Apple น่าจะหยุดหรือว่าสั่งเลื่อนไปตัวแรกก็จะเป็นตัว iPad จอพับทีแรกเนี่ยบอกว่าจะเปิดตัวในปี 2026 แต่ว่า Apple อาจจะกลับไปดันตัว iPhone จอพับแทนนะครับตัวที่ 2 คือ Vision Air เป็นตัว Vision Pro ที่ราคาถูกมากๆเป็นตัวเล็กอย่างเงี้ยตัวนี้อาจจะถูกพักงานหรือว่ายกเลิกไปแล้วเพื่อให้ไปโฟกัสแว่นตา AI ที่จะเปิดตัวในปี 2027 นะครับต่อมาเนี่ยก็จะเป็นตัวVision Pro ราคาถูกขนาดVision Air ยังถูกยกเลิกเลย Vision Pro ราคาถูกเนี่ยก็อาจจะถูกยกเลิกเช่นกันนะครับแล้วก็สุดท้ายมีแว่น AR ต่อกับ Mac ผมคิดว่า Apple ก็จะยกเลิกตัวนี้แล้วก็ไปพัฒนาแว่น AI แทนนะครับอันนี้ก็คือคร่าวๆนะสำหรับสินค้าที่คิดว่าถูกยกเลิกไปแต่ว่ามีการพบชุดคำสั่งข้อมูลพวกนี้มันสื่อถึงอะไรครับมันสื่อถึงให้เราเห็นว่า Apple เนี่ยมีแผนในการเปิดตัวสินค้าเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วก็เขาทำไว้หลายๆปีเนอะไม่ได้แบบว่าทำปีต่อปีนะอาจจะวางแผนไว้ 2-3 ปีด้วยซ้ำแต่ที่เราเห็นเนี่ยรถแมพมันค่อนข้างไกลแล้วก็มีสินค้าหลายตัวนะฮะก็ชี้ได้เห็นว่ามันมีของใหม่ออกทุกปีการที่เรารู้ข้อมูลรู้ข่าวนี้ก่อนก็จะช่วยให้เราเนี่ยนำข้อมูลเนี่ยไปประกอบการตัดสินใจหรือว่าวางแผนการซื้อสินค้า Apple ได้นะครับก็ประมาณนี้ย้ำอีกครั้งข้อมูลตรงนี้มันเป็นแค่รายงานข่าวลือเท่านั้นนะครับ Apple ไม่ได้ประกาศอะไรพวกนี้ออกมาก็ฟังหูไว้หูใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยแล้วกันนะครับโอเคประมาณนี้นะครับก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงานในมดของเราด้วยคลิปนี้ผมเต้นในมดขอลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ